สวัสดีค่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะหลังจากพวกเราเดินเที่ยวมิวนิกกันนะคะจนมาถึงบูธ Frauenkirche นะคะวันนี้เราก็จะไปกันต่อค่ะพวกเราก็กำลังเดินทางไปที่โรงเบียร์ Hofbräuhaus นะคะดูกันที่ Hofbräuhaus นะคะร้านอาหารสไตล์ไบเยร์นที่ขึ้นชื่อในมิวนิกนะคะ Hofbräuhaus เป็นโรงเบียร์เก่าแก่นะคะที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยค่ะสร้างมาตั้งแต่ปี 1589 นะคะตอนแรกใช้ผลิตเบียร์อย่างเดียวนะคะปัจจุบันเป็นทั้งร้านอาหารนะคะแล้วก็ขายเบียร์ด้วยนะคะบรรจุคนนั่งได้เยอะเลยค่ะเป็นพันๆคนนะคะมามิวนิกต้องดื่มเบียร์นะคะที่นี่ขายทั้งอาหารและเบียร์นะคะใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศนะคะสไตล์บาวาเรียนะคะก็ให้มาที่นี่ได้เลยค่ะผนังด้านบนนะคะก็จะวาดลวดลายสวยงามนะคะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะคนที่มาที่นี่นะคะนอกจากมานั่งกินแล้วก็มานั่งดื่มแล้วนะคะก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามาแค่ถ่ายรูปนะคะแล้วก็เดินออกไปนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่นะคะก็จะคนเยอะทั้งวันค่ะเดือนกันยายนนี้นะคะ17 กันยาถึง3 ตุลาคมนะคะจะมีเทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะนั่นก็คือ Oktoberfest นะคะแน่นอนว่าโรงเบียร์แห่งนี้นะคะก็จะไปตั้งเต็นท์อยู่ที่นู่นด้วยนะคะใครว่างก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะไหนๆก็มาแล้วถ่ายรูปกันสักหน่อยภายในนี้นะคะก็จะมีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะนอกจากอาหารและเครื่องดื่มแล้วนะคะก็ยังมีดนตรีสไตล์พื้นบ้านบาวาเรียนะคะให้เราฟังกันค่ะออกจากโรงเบียร์นะคะพวกเราก็เดินทางกลับที่พักกันค่ะ
เรามาเจอร้านอาหารไทยฟิวชั่นนะคะ บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะเข้าไปดูกันถาดก็สังกะสีแบบไทยๆนะช้อนก็แบบไทยจานก็พลาสติกแบบไทยวันนี้พวกเราก็เลยกินอาหารไทยแบบอิ่มหนำสำราญกันไปเลยอิ่มแล้วก็ไปเดินดูรอบๆกันหน่อยนะคะ ที่นี่จะมีภาพเพ้นท์อาร์ตอยู่เยอะเลยค่ะไปเดินดูกันใกล้ๆกันนะคะก็จะมีผับบาร์ดิสโกเทกนะคะโดยสร้างจากตู้คอนเทนเนอร์นะคะเพ้นท์ลายเก๋ๆคูลๆนะคะไปเที่ยวต่อไม่ไหวแล้วนะคะเดินมาทั้งวันแล้วนะคะกลับมาโรงแรมของเราดีกว่าค่ะโรงแรมเราก็เจ๋งไม่แพ้กันเลยค่ะถ่ายรูปชิคๆกับไก่นะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย